บทที่5ที่บ้านฮีฟเปิดมาเซียบอกประตูสีดำของบ้านฮีฟแต่เพราะเป็นประตูของซิลาสฮีฟมันจึงไม่ยอมทำอะไรแบบนั้นอันที่จริงมาเซียคิดว่าเห็นมันเกรงบานพับและขืนตัวล็อกเอาไว้ด้วยซ้ำดังนั้นเธอมาดามมาเซียโอเวอร์สแตรนด์ผู้วิเศษวิสามัญจึงต้องลดตัวลงไปทุบประตูอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีเสียงตอบเธอลองดูอีกครั้งออกแรงมากขึ้นและใช้กำปั้นทั้งสองข้างแต่ก็ยังไม่มีคำตอบอยู่ดีขณะที่เธอกำลังตัดสินใจจะเตะประตูให้เต็มแรงสักทีสมหน้ามันแล้วล่ะประตูก็ถูกดึงเปิดแล้วมาเซียก็ประจันหน้ากับซิลาสฮีฟว่าไงเขาพูดห้วนๆราวกับเธอไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าพนักงานขายที่น่ารำคาญมาเซียพูดอะไรไม่ออกไปชั่วอึดใจและเธอมองผ่านซิลาสเข้าไปยังห้องที่เหมือนถูกระเบิดถล่มมาหยกๆและจะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ตอนนี้เต็มไปด้วยฝูงเด็กผู้ชายเด็กๆกำลังมารุมมาตุ้มอยู่รอบๆเด็กหญิงตัวเล็กผู้นั่งอยู่ที่โต๊ะซึ่งปูผ้าขาวสะอาดอย่างน่าประหลาดใจเด็กหญิงถือกล่องของขวัญใบเล็กๆที่ถูกห่อด้วยกระดาษสีสันสดใสและผูกริบบิ้นสีแดงพร้อมกับหัวเราะและผลักไสเด็กชายบางคนที่แกล้งทำท่าจะแย่งมันไปจากเธอแต่เด็กๆทั้งหมดต่างก็เงยหน้าขึ้นมองทีละคนจนความเงียบแปลกๆปกคลุมไปทั่วบ้านฮีฟอรุณสวัสดิ์ซิลาสฮีฟมาเซียพูดอย่างอ่อนโยนเกินไปสักหน่อยแล้วก็อรุณสวัสดิ์ซาร่าฮีฟกับเด็กๆตระกูลฮีฟทุกคนเด็กๆตระกูลฮีฟซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเด็กๆอีกต่อไปแล้วไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตาสีเขียวเป็นประกาย6คู่กับอีกคู่ที่เป็นสีม่วงเข้มสังเกตสังการรายละเอียดทุกอย่างของมาเซียโอเวอร์สแตรนด์ไปเรียบร้อยแล้วมาเซียเริ่มรู้สึกหวาดระแวงเธอมีรอยเปื้อนตรงจมูกหรือเปล่าผมบางส่วนของเธอชี้ออกมาแบบตลกหรือเปล่าหรือว่าเธอมีผักขมติดตามไรฟันมาเซียเตือนตัวเองว่าเธอไม่ได้กินผักขมเป็นอาหารเช้าพูดต่อสิมาเซียเธอบอกตัวเองเธอเป็นใหญ่ที่นี่นะดังนั้นเธอจึงหันไปหาซิลาสซึ่งกำลังมองหน้าเธอราวกับหวังว่าเธอจะจากไปในไม่ช้าฉันบอกว่าอรุณสวัสดิ์ซิลาสฮีฟมาเซียพูดอย่างหงุดหงิดแล้วอะไรพาเธอมาที่นี่หลังจากหลายปีมาแล้วล่ะมาเซียพูดเข้าประเด็นฉันมาเพราะเจ้าหญิงเธอบอกใครนะซิลาสถามนายก็รู้ดีอยู่ว่าใครมาเซียกระชากเสียงเธอไม่ชอบให้ใครตั้งคำถามยิ่งเป็นซิลาสฮีฟด้วยแล้วที่นี่เราไม่มีเจ้าหญิงหรอกมาเซียซิลาสบอกฉันว่าเรื่องนั้นออกจะชัดเจนอยู่นะมาเซียมองไปรอบๆตัวมันก็จริงนี่ไม่ใช่ที่ที่ใครคาดหวังว่าจะได้พบเจ้าหญิงจริงๆแล้วมาเซียไม่เคยเห็นอะไรที่เรากรุงรังอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิตของเธอท่ามกลางความโกลาหลซาร่าฮีฟยืนอยู่ข้างกองไฟที่เพิ่งจุดขึ้นใหม่เธอกำลังต้มข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้าสำหรับวันเกิดตอนที่มาเซียบุกเข้ามาในบ้านและในชีวิตของเธอตอนนี้ซาร่ายืนนิ่งงันถือหม้อข้าวโอ๊ตต้มค้างกลางอากาศพร้อมกับจ้องมองมาเซียบางอย่างในสายตาเธอบอกมาเซียว่าซาร่ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาเซียคิดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องง่ายเธอจึงตัดสินใจเลิกใช้ไม้แข็งแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งขอฉันนั่งหน่อยได้ไหมซิรัสซาร่าเธอถามซาร่าพยักหน้าซิลัสทำหน้าบึ้งไม่มีใครพูดอะไรซิลัสเหลือบมองซาร่าตอนนี้เธอนั่งลงแล้วใบหน้าซีดเผือดร่างสั่นระริกและรวบตัวเด็กหญิงเจ้าของวันเกิดขึ้นนั่งบนตักพร้อมกับกอดไว้แนบอกซิลัสปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใดให้มาเซียจากไปและทิ้งพวกเขาไว้ตามลำพังแต่เขารู้ว่าพวกเขาต้องได้ยินสิ่งที่เธอจะมาพูดซิลัสถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะบอกว่านิโก้หยิบเก้าอี้ให้มาเซียตัวหนึ่งขอบใจจากนิโก้มาเซียพูดขณะนั่งลงบนเก้าอี้ต่อเองตัวหนึ่งของซิลัสอย่างระมัดระวังนิโก้ผู้มีผมเผ้ายุ่งเหยิงฝืนยิ้มให้มาเซียแล้วถอยกลับเข้ากลุ่มพี่ชายซึ่งห้อมล้อมซาร่าอยู่อย่างปกป้องมาเซียจ้องมองสมาชิกตระกูลฮีฟแล้วรู้สึกทึ่งที่ทุกคนช่างเหมือนกันอะไรปานนั้นทุกๆคนแม้แต่ซาร่าและซิลัสมีผมหยิกสีเหลืองอ่อนเหมือนฟางข้าว
และแน่นอนว่าทุกคนมีในตาสีเขียวคมกริบแบบผู้วิเศษและใจกลางกลุ่มคนบ้านฮีฟคือเจ้าหญิงซึ่งมีเส้นผมตรงดำคลับและดวงตาสีม่วงเข้มมาเสียคร่ำครวญในใจทารกดูเหมือนกันไปหมดสำหรับมาเซียเธอไม่เคยคิดเลยว่าเมื่อโตขึ้นเจ้าหญิงจะดูแตกต่างจากตระกูลฮีฟมากขนาดนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่สายลับหาตัวเธอพบซิลาสฮีฟเองก็นั่งลงบนลังไม้ที่พลิกกลับด้านเอาละมาเซียมีเรื่องอะไรมาเซียรู้สึกว่าปากของเธอแห้งผากมีน้ำสักแก้วไหมเธอถามเจนนาตะกายลงจากตักของซาร่าแล้วเข้ามาหามาเซียพร้อมถ้วยไม้เก่าคร่ำคร่าซึ่งมีรอยฟันอยู่รอบขอบถ้วยนี่ค่ะดื่มน้ำหนูสิหนูไม่ถือหรอกเธอจ้องมองมาเซียอย่างชื่นชมเจนนาไม่เคยเห็นใครแบบมาเซียมาก่อนไม่เคยเห็นใครเป็นสีม่วงแบบนี้เป็นประกายระยิบระยับแบบนี้สะอาดสะอ้านและดูมีราศีแบบนี้และที่แน่ๆไม่เคยเห็นใครสวมรองเท้าหัวแหลมขนาดนี้มาเซียมองถ้วยอย่างลังเลแต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าใครเป็นคนมอบแก่เธอจึงบอกว่าขอบพระทัยองค์หญิงขอเรียกว่าเจนนาได้ไหมจ๊ะเจนนาไม่ตอบเธอมัวแต่จ้องมองรองเท้าสีม่วงของมาเซียตอบมาดามมาเซียสิจ๊ะลูกจ๋าซาร่าฮีฟบอกอ๋อค่ะได้สิคะมาดามมาเซียเจนนาตอบอย่างงงๆแต่สุภาพขอบใจจ้ะเจนนายินดีที่ได้พบหนูในที่สุดแล้วก็ช่วยเรียกฉันแค่มาเซียก็พอนะมาเซียบอกอดคิดไม่ได้ว่าเจนนาช่างเหมือนแม่ของเธอมากเจนนารีบกลับไปอยู่เคียงข้างซาร่าและมาเซียก็ฝืนใจจิบน้ำจากถ้วยที่เต็มไปด้วยรอยฟันมีอะไรก็พูดมาเลยมาเซียศิลาพูดจากลังที่เขานั่งอยู่เกิดอะไรขึ้นดูเหมือนเราเป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องตามเคยสินะศิลานายกับซาร่าก็รู้ว่าเจนนาคือใครใช่ไหมมาเซียถามใช่เรารู้เจนนาคือลูกสาวเราไงนั่นแหละที่ว่าแกคือใครซิลาตอบอย่างดื้อแพ่งแต่เธอก็เดาออกไม่ใช่เหรอมาเซียพูดพร้อมกับจ้องไปที่ซาร่าใช่ซาร่าตอบเสียงค่อยงั้นเธอคงเข้าใจถ้าฉันจะบอกว่าอยู่ที่นี่แกจะไม่ปลอดภัยอีกแล้วฉันต้องพาแกไปเดี๋ยวนี้มาเซียพูดอย่างเร่งรีบไม่นะเจนนาร้องขึ้นไม่เธอตะกายกลับขึ้นไปบนตักของซาร่ากอดเธอแน่นซิลารู้สึกโกรธมาเซียแค่เพราะว่าเธอเป็นผู้วิเศษวิสามัญเธอคิดว่าตัวเองจะเดินเข้ามาที่นี่แล้วทำให้ชีวิตเราวุ่นวายได้หน้าตาเฉยงั้นเหรอเธอเอาเจนนาไปไม่ได้แน่นอนแกเป็นของเราลูกสาวคนเดียวของเราแกอยู่ที่นี่ปลอดภัยดีทุกอย่างแล้วแกก็อยู่กับเราจิลาสมาเซียถอนหายใจแกอยู่กับนายไม่ปลอดภัยหรอกไม่อีกต่อไปแล้วแกถูกค้นพบแล้วนายมีสายลับอยู่ห้องถัดไปนี่เองลินดาซาร่าอ้าปากค้างสายลับเหรอฉันไม่เชื่อหรอกเธอหมายถึงยายแก่ช่างจ้อที่ชอบมาพูดภาพเรื่องยาเม็ดกับน้ำมนต์แล้วก็เอาแต่วาดรูปเด็กๆไม่รู้จักหยุดหย่อนนั่นเหรอซิลาสถามซิลาสซาร่าดุอย่าหยาบคายอย่างนั้นสิฉันจะยิ่งกว่าหยาบคายอีกถ้าหล่อนเป็นสายลับจริงซิลาสว่าไม่มีท่าหรอกนะซิลาสมาเซียบอกลินดาเลนเป็นสายลับแน่นอนที่สุดและฉันก็แน่ใจว่ารูปที่เขาวาดจะกลายเป็นของมีประโยชน์มากๆสำหรับผู้สำเร็จราชการซิลาสกลางในลำคอมาเซียถือโอกาสพูดรวบรัดเข้าข้างตัวเองฟังนะซิลาสฉันแค่อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เจนนานายต้องเชื่อใจฉันซิลาสส่งเสียงออกจมูกอย่างไม่สบอารมณ์แล้วทำไมเราต้องเชื่อใจเธอด้วยละมาเซียเพราะว่าฉันเชื่อใจฝากเจ้าหญิงไว้กับนายนะสิมาเซียบอกที่นี้นายต้องเชื่อใจฉันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนจะต้องไม่เกิดซ้ำสองเธอลืมไปนะมาเซียว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีใครสนใจจะเล่าให้เราฟังเลยนี่นะซิลาสพูดประชดประชันมาเซียถอนหายใจ ฉันจะบอกนายได้ยังไงล่ะซิลาสมันดีที่สุดแล้วสำหรับเจ้าหญิงฉันหมายถึงเจนนาถ้านายไม่รู้เรื่องพอมีการเอ่ยคำว่าเจ้าหญิงอีกเจนนาก็เงยหน้ามองซาร่าเมื่อกี้มาดามมาเซียเรียกหนูแบบนั้นเธอกระซิบหมายถึงหนูจริงๆเหรอจ๊ะจ้ะลูกซาร่ากระซิบตอบจากนั้นเธอมองตามาเซียแล้วเอ่ยขึ้นว่าฉันว่าพวกเราทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนนะคะมาดามมาเซียมองนาฬิกาของเธอเรื่องนี้ต้องรวบรัดเธอสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มเล่า
เมื่อ10 ปีก่อนเธอว่าฉันเพิ่งสอบไล่ผ่านก็เลยไปหาอัลเทอร์เพื่อขอบคุณเขาทีนี้หลังจากไปไม่ถึงเท่าไหร่คนส่งข่าวก็เข้ามาบอกว่าองค์ราชินีเพิ่งประสูติพระธิดาน้อยเราดีใจกันใหญ่เพราะมันหมายความว่าในที่สุดเราก็มีรัชทายาทของปราสาทแล้วคนส่งข่าวถ่ายทอดพระราชสวนีให้อัลเทอร์เข้าวังไปทำพิธีรับขวัญให้เจ้าหญิงน้อยฉันไปกับเขาด้วยช่วยห่อพวกหนังสือหนักๆน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของนำโชคทั้งหลายที่เขาต้องใช้แล้วก็ต้องช่วยเตือนว่าจะทำอะไรก่อนหลังเพราะบางครั้งตาเท่าอัลเทอร์ก็ชักจะหลงลืมแล้วพอไปถึงพระราชวังเราก็ถูกนำตัวไปเฝ้าพระราชินีที่ท้องพระโรงทรงดูสมนัสเหลือเกินทรงยินดีเป็นที่สุดเพราะองค์ประทับบนบัลลังก์อุ้มพระธิดาประสูติใหม่เอาไว้แล้วก็ทรงมีรับสั่งกับเราว่าแกงดงามไหมล่ะและนั่นคือพระดำรัสสุดท้ายที่พระราชินีของเราตรัสไม่นะซาร่าพึมพำเบาๆตอนนั้นชายสวมเครื่องแบบแปลกๆสีดำคนหนึ่งก็บุกเข้ามาในท้องพระโรงแน่ละถึงตอนนั้นฉันรู้ว่าเขาสวมเครื่องแบบมือสังหารแต่ตอนนั้นฉันไม่รู้เรื่องอะไรแบบนั้นเลยฉันนึกว่าพวกเขาเป็นคนส่งข่าวแต่ฉันเห็นจากสีพระพักตร์ของราชินีว่าพระองค์ไม่ได้ทรงคาดหมายว่าเขาจะมาแล้วฉันก็เห็นว่าเขาถือปืนสั้นสีเงินยาวๆกระบอกหนึ่งฉันกลัวมากฉันเหลือบมองอัลเทอร์ที่กำลังง่วนอยู่กับหนังสือจนไม่ได้สังเกตจากนั้นทั้งหมดมันก็เหมือนอยู่ในความฝันยังไงไม่รู้ฉันได้แต่มองทหารคนนั้นยกปืนขึ้นอย่างช้ามากๆเล็งแล้วก็ยิงใส่พระราชินีทุกสิ่งทุกอย่างเงียบเชียบตอนที่กระสุนเงินทะลวงผ่านหัวใจออกไปฝังอยู่บนผนังด้านหลังพระองค์เจ้าหญิงน้อยทรงกรีดร้องแล้วตกจากวงแขนของพระมารดาซึ่งสิ้นพระชนม์แล้วฉันเลยโดดเข้าไปคว้าเอาไว้เจนนาหน้าซีดพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยินนั่นหนูเหรอจ๊ะแม่เธอถามซาร่าด้วยน้ำเสียงแผ่วๆหนูคือเจ้าหญิงน้อยเหรอซาร่าพยักหน้าช้าๆเสียงมาเซียสั่นนิดๆขณะพูดต่อไปมันน่ากลัวมากอัลเทอร์เริ่มไล่คาถาโล่คุ้มครองตอนที่ปืนถูกยิงออกมาอีกครั้งแล้วกระสุนก็เหวี่ยงจนเขาหมุนติ้วไปกองกับพื้นฉันว่าคาถาต่อให้เขาจนจบเรา3 คนจึงปลอดภัยอยู่สักพักมือสังหารยิงต่ออีกนัดคราวนี้จะยิงเจ้าหญิงกับฉันแต่มันชนโล่ที่มองไม่เห็นกระดอนออกไปแล้วสะท้อนกลับใส่เขาที่ขาเขาล้มลงกับพื้นแต่ยังถือปืนเอาไว้เขานอนจ้องเราอยู่ตรงนั้นรอให้คาถาเสื่อมแบบเดียวกับที่ทุกคาถาต้องเป็นอัลเทอร์กำลังจะตายเขาล้วงอัญมณีนำโชคออกมาแล้วมอบให้ฉันไม่ยอมรับเพราะแน่ใจว่าจะช่วยชีวิตเขาได้แต่อัลเทอร์รู้ดีเขาบอกฉันอย่างสงบมากว่าถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้วเขายิ้มและจากนั้นเขาก็สิ้นใจห้องนั้นเงียบกริบไม่มีใครขยับเขยื้อนแม้แต่ซิลาสก็จ้องมองพื้นเขม็งมาเซียพูดต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาฉันไม่อยากเชื่อเลยฉันเอาอัญมณีศักดิ์สิทธิ์คล้องคอแล้วอุ้มเจ้าหญิงน้อยขึ้นมาตอนนั้นแกกำลังร้องไห้เราทั้งคู่นั่นแหละจากนั้นฉันก็วิ่งเร็วซะจนมือสังหารยิงไม่ทันฉันหนีไปที่หอผู้วิเศษเพราะว่าคิดถึงที่อื่นไม่ออกฉันบอกข่าวร้ายต่อผู้วิเศษคนอื่นๆแล้วขอความคุ้มครองจากพวกเขาซึ่งพวกเขาก็ให้เราคุยกันตลอดบ่ายว่าจะทำยังไงกับเจ้าหญิงดีเรารู้ว่าแกคงอยู่ที่หอนานนักไม่ได้เราไม่อาจปกป้องเจ้าหญิงได้ตลอดกาลและถึงยังไงแกก็เป็นทารกแรกเกิดที่จำเป็นต้องมีแม่ตอนนั้นเองที่ฉันนึกถึงเธอซาร่าท่าทางประหลาดใจอัลเทอร์คุยกับฉันเรื่องเธอกับซิลาสบ่อยๆฉันรู้ว่าเธอเพิ่งคลอดลูกชายคนหนึ่งเป็นเรื่องที่โจษจันกันทั้งหอเลยลูกชายคนที่7ของลูกชายคนที่7ตอนนั้นฉันไม่รู้หรอกว่าเขาตายแล้วฉันเสียใจเหลือเกินที่ได้ยินอย่างนั้นแต่ฉันรู้ว่าเธอจะรักเจ้าหญิงและจะทำให้แกมีความสุขเราเลยตัดสินใจว่าเธอน่าจะรับเลี้ยงแกแต่ฉันจะแค่เดินมาเขตขยายแล้วส่งแกให้เธอเฉยๆไม่ได้เพราะคงมีใครเห็นเข้าเพราะฉะนั้นพอบ่ายแก่ๆฉันจึงแอบพาเจ้าหญิงออกจากปราสาทแล้วทิ้งเธอไว้กลางหิมะทำทุกอย่างให้แน่ใจว่านายจะพบเธอก็เท่านั้นแหละ
ฉันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้แล้ว หลังจากอีตากลินทำให้ฉันสับสนจนส่งเหรียญครึ่งคราวให้ ฉันก็ได้แต่หลบอยู่ในเงามืดคอยดูนายเข้ามา พอฉันเห็นท่าทางที่นายจับผ้าคลุมกับท่าที่นายเดินเหมือนกำลังปกป้องของล้ำค่าอะไรสักอย่างอยู่ ฉันก็รู้ว่านายได้ตัวเจ้าหญิงไว้แล้วจำได้ไหมที่ฉันบอกนายว่าอย่าบอกใครว่านายพบเธอนะเธอเป็นลูกนายเข้าใจไหมความเงียบลอยอยู่ทั่วชั้นบรรยากาศศิลาจ้องมองพื้นซาร่านั่งกอดเจนนาแน่นและพวกเด็กผู้ชายต่างมีท่าทางตกตะลึงพึงเพลิดมาเซียลุกขึ้นยืนเงียบๆแล้วหยิบถุงกำมะหยี่สีแดงใบเล็กออกมาจากกระเป๋าชุดคลุมยาวของเธอจากนั้นก็เดินลัดกลางห้องระมัดระวังไม่ให้เหยียบอะไรเข้าโดยเฉพาะสุนัขตัวโตที่ไม่ค่อยสะอาดนักที่เธอสังเกตเห็นว่านอนหลับอยู่กลางกองผ้าห่มครอบครัวฮีฟเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อขณะที่มาเซียเดินเข้าไปหาเจนนาอย่างมีพิธีรีตองเด็กชายบ้านฮีฟต่างหลีกทางอย่างเคารพเมื่อมาเซียมาหยุดอยู่ตรงหน้าซาร่ากับเจนนาแล้วคุกเข่าลงเจนนาจ้องมองตาเบิกโพลงขณะที่มาเซียเปิดถุงกำมะหยี่แล้วหยิบห่วงทองคำขนาดเล็กออกมาเจ้าหญิงมาเซียพูดนี่เป็นของพระมารดาและบัดนี้เป็นของพระองค์โดยชอบแล้วเพคะมาเซียเอื้อมมือไปวางห่วงทองคำบนศีรษะของเจนนามันสวมได้เหมาะเจาะพอดีศิลาสทะลุกลางป้องขึ้นมาว่าเธอทำอะไรลงไปมาเซียความลับแตกจนได้เขาพูดอย่างโกรธมาเซียยืนขึ้นแล้วปัดฝุ่นออกจากเสื้อคลุมขณะที่ทำอย่างนั้นเธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อผีอัลเทอร์เมลาลอยผ่านกำแพงเข้ามานั่งข้างๆซาร่าฮีฟอ้าวนี่ไงอัลเทอร์ซิลาสเอ่ยขึ้นฉันบอกได้เลยว่าเขาคงไม่ยินดีกับเรื่องนี้หรอกสวัสดีซิลาสซาร่าสวัสดีผู้วิเศษหนุ่มทุกคนเด็กชายตระกูลฮีฟยิ้มแฉ่งผู้คนเรียกขานพวกเขาสารพัดแต่มีเพียงอัลเทอร์เท่านั้นที่เรียกพวกเขาว่าผู้วิเศษแล้วก็สวัสดีเจ้าหญิงน้อยของฉันอัลเทอร์เรียกเจนนาแบบนี้เสมอและตอนนี้เจนนารู้แล้วว่าทำไมสวัสดีจ้าลุงอัลเทอร์เจนนาพูดรู้สึกมีความสุขขึ้นเมื่อผีผู้เฒ่ามาลอยตัวอยู่ข้างๆไม่อยากรู้อัลเทอร์มาเยี่ยมนายด้วยมาเซียพูดแบบไม่ค่อยพอใจแม้ว่าจะค่อนข้างโล่งอกที่ได้พบเขาก็ตามฉันเป็นศิษย์เอกของเขาก่อนใครก่อนที่เธอจะแทรกเข้ามาซะอีกซิลาสกระชากเสียงฉันไม่ได้แทรกเข้ามานายเลิกเองนายขอร้องอัลเทอร์ให้หยุดการเป็นผู้วิเศษฝึกหัดของนายว่านายอยากอ่านนิทานก่อนนอนให้ลูกๆฟังแทนที่จะติดแงกอยู่บนหอคอยจมอยู่กับตำราคาถาเก่าๆฝุ่นเถอะบางครั้งนายก็ทำตัวน่ารำคาญที่สุดเลยซิลาสมาเซียมองตาขวางเอาละเด็กๆอย่าทะเลาะกันเลยอัลเทอร์ยิ้มฉันรักพวกเธอทั้งคู่เท่าๆกันศิษย์เอกของฉันพิเศษทุกคนนั่นแหละผีอัลเทอร์เมลาสะท้อนแสงจางๆจากความร้อนของกองไฟเขาสวมเสื้อคลุมผีๆของผู้วิเศษวิสามันยังมีคราบเลือดติดอยู่ซึ่งทำให้มาเซียไม่สบายใจเสมอเมื่อเห็นมันผมยาวสีขาวของอัลเทอร์ถูกรวบเป็นหางม้าไว้ข้างหลังอย่างพิถีพิถันและเคราของเขาก็ถูกเล็มตรงปลายอย่างประณีตเมื่อมีชีวิตอยู่ผมกับเคราของอัลเทอร์ยุ่งเหยิงอยู่เรื่อยเขาไม่ค่อยได้รับรู้ว่ามันยาวเร็วแค่ไหนแต่ตอนนี้เมื่อเป็นผีเรื่องจึงง่ายเขาจัดระเบียบให้พวกมันเมื่อ10 ปีก่อนและมันก็คงสภาพอยู่อย่างนั้นในตาสีเขียวของอัลเทอร์เป็นประกายน้อยกว่าตอนยังมีชีวิตอยู่นิดหน่อยแต่มันก็มองไปรอบๆตัวเขาได้คมชัดเหมือนเดิมและขณะที่จ้องมองครอบครัวฮีฟเขารู้สึกเศร้าใจสิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไปบอกเธอสิอัลเทอร์ซิลาสขอร้องแกมบังคับบอกเธอว่าจะเอาเจนนาของเราไปไม่ได้จะเป็นเจ้าหญิงหรือไม่ใช่เจ้าหญิงก็เอาแกไปไม่ได้ฉันอยากจะทำอย่างนั้นนะซิลาสแต่ทำไม่ได้อัลเทอร์พูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเจนนาถูกเจอตัวแล้วมือสังหารกำลังมาเขาจะมาที่นี่ตอนเที่ยงคืนพร้อมกับกระสุนเงินเธอก็รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงซาร่าฮีฟเอา2 มือปิดหน้าไว้ไม่นะเธอกระซิบ
ใช่ อัลเทอร์บอกตัวเขาสั่นนิดๆและมือข้างหนึ่งก็ยกขึ้นคลำรูกระสุนกลมๆเล็กๆที่อยู่ใต้หัวใจพอดี เราจะทำอะไรได้บ้างซาร่าถามเสียงค่อยและนิ่งมาก มาเซียจะพาเจนนาไปที่หอผู้พิเศษ อัลเทอร์บอก อยู่ที่นั่นเจนนาจะปลอดภัยสักพัก แล้วเราค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อไป เขามองหน้าซาร่า เธอกับซิลาสต้องหนีไปกับเด็กๆ ไปที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครพบ ซาร่าหน้าซีดแต่น้ำเสียงยังมั่นคง เราจะเข้าไปในป่า เธอว่าเราจะไปอยู่กับกาเลน มาเซียดูนาฬิกาอีกครั้งนี่สายแล้ว ฉันต้องพาเจนนาไปตอนนี้เลย เธอบอก ฉันต้องกลับไปก่อนที่พวกเขาจะเปลี่ยนเวรทหารยาม หนูไม่อยากไป เจนนากระซิบ หนูไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหมจ้าลุงอัลเทอร์ หนูอยากไปอยู่กับกาเลนด้วย หนูอยากไปกับทุกคน หนูไม่อยากอยู่คนเดียว ริมฝีปากล่างของเจนนาสั่นระริกและน้ำตาคลอเบ้า เธอกอดซาร่าแน่น หนูจะไม่อยู่คนเดียวหรอกจ้ะ หนูจะอยู่กับมาเซีย อัลเทอร์พูดอย่างนุ่มนวล เจนนาทำท่าเหมือนนั่นไม่ได้ช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย เจ้าหญิงน้อยของลุง อัลเทอร์ว่า มาเซียพูดถูกนะ หนูต้องหนีไปกับเธอ มีแต่เธอที่จะปกป้องคุ้มครองหนูได้ เจนนายังทำท่าไม่มั่นใจ เจนนา อัลเทอร์พูดอย่างจริงจัง หนูเป็นรัชทายาทของปราสาท และปราสาทอยากให้หนูปลอดภัย เพื่อในวันหนึ่งหนูจะได้เป็นราชินี หนูต้องไปกับมาเซีย ได้โปรดเถิดนะ สองมือของเจนนาเลื่อนไปแตะห่วงทองคำที่มาเซียสวมบนศีรษะเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ บางอย่างภายในตัวเธอเริ่มรู้สึกแตกต่างออกไปเล็กน้อย ก็ได้ หนูจะไป สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าชอบหนังสือเสียงชุดนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ